ทีมปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกสหรัฐขึ้นสมทบวางกำลังที่ประเทศลัตเวียและลิทัวเนียได้รับการฝึกกับชาติพันธมิตรเนโตในบอลติกส์ในลัตเวียหน่วยรบพิเศษของสหรัฐได้ฝึกทหารลัตเวียนเซเมซาเซกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติ National Guard ในยุทธวิธีของหน่วยทหารขนาดเล็กและดำเนินการกระโดดร่มแบบดิ่งพระสุธาหรือร่มแบบกระตุกเองโดดสูงเปิดร่มต่ำ Halo Jump High Altitude Low Opening ร่วมกับทหารลัตเวียในหน่วยปฏิบัติการพิเศษลัตเวียในลิทัวเนีย U.S. Special Forces ได้ฝึกหน่วยพิทักษ์ชายแดนลิทัวเนียที่จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจ Special Task Unit ในการลาดตระเวนและกลวิธีการซุ่มโจมตีในกรณีที่จำเป็นการฝึกได้ดำเนินตามการมาตรการที่เหมาะสมเพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของโควิด -19 ในวิดีโอประกอบด้วยภาพทหารรบพิเศษของสหรัฐฝึกกับพันธมิตรในลัตเวียและลิทัวเนียบทสัมภาษณ์ทหารกองกำลังพิทักษ์ชาติลัตเวีย10 โทรีคาดัสนาริอุนัสผู้บัญชาการของ Special Task Unit ลิทัวเนียและผู้ปฏิบัติการจากหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ The Baltic State รัฐบอลติกหรือประเทศแถบบอลติกเป็นคำทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งปัจจุบันใช้เรียกกลุ่ม3ประเทศได้แก่เอสโตเนียลัตเวียและลิทัวเนียทั้ง3ประเทศเป็นสมาชิกของเนโต European Union สหภาพยุโรปยูโรโซนและองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจรัฐอธิปไตยทั้ง3แห่งบนชายฝั่งตะวันออกของทะเลบอลติกบางครั้งเรียกว่าประเทศบอลติกซึ่งไม่บ่อยนักและในสถานการณ์ทางประวัติศาสตร์ยังเรียกสาธารณรัฐบอลติกดินแดนบอลติกหรือเรียกสั้นๆว่าบอลติกส์ทั้ง3ประเทศแถบบอลติกได้รับการจัดให้เป็นประเทศเศรษฐกิจที่มีรายได้สูงโดยธนาคารโลกและรักษาดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงมากรัฐบาลทั้ง3ประเทศมีส่วนร่วมในความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและรัฐสภานอกจากนี้ยังมีความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอในด้านการต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงกลาโหมพลังงานและการขนส่งวัตถุสีเขียวร่อนลงมาจากความสูง 10,000 ฟิตที่ความเร็ว150 ไมล์ต่อชั่วโมง U.S. Army Special Forces ดำเนินการโดดสูงเปิดร่มต่ำการโดดร่มแบบกระตุกเอง Free Fall Parachute Jump ผู้ปฏิบัติงานหน่วยรบพิเศษฝึกวิธีการแทรกซึมทางอากาศที่หลั่งอะดรีนาลีนถึงขีดสุดนี้เป็นประจำบ่อยครั้งที่พวกเขาทำการฝึกแทนเดมคู่กับทหารจากชาติในยุโรปอย่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษลัตเวีย Tandem Jumping การโดดร่มแบบกระตุกเองด้วยร่มเหลี่ยมขนาดใหญ่แบบหนึ่งซึ่งสามารถโดดได้โดย2 คนต่อร่มเดียวคนโดดหลักคือครูฝึกหรือ Tandem Master อีกคนหนึ่งคือนักเรียนหรือผู้โดยสาร Tandem Skydiving หรือ Tandem Parachuting หมายถึงประเภทของการกระโดดร่มที่นักกระโดดร่มและนักเรียนเชื่อมต่อกับผู้สอนผ่านสายรัดผู้สอนแนะนำนักเรียนตลอดการกระโดดตั้งแต่ทางออกไปจนถึงการถ่วงเวลากลางอากาศอย่างอิสระการบังคับร่มและการลงสู่พื้นดินนักเรียนต้องการคำแนะนำเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะทำการกระโดดตีคู่กับผู้สอน18 มิถุนายน 2020 เหนือห้วงนภาในลัตเวีย
ทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษลัตเวียสำรวจเขตทิ้งลงหรือ Drop Zone ก่อนกระโดดสูงเปิดร่มต่ำผู้ปฏิบัติงานเหินออกจากระดับความสูงกว่า 10,000 ฟีตก่อนที่จะเปิดร่มชูชีพในระดับต่ำก่อนถึงพื้นเทคนิคนี้บุกเบิกโดย Green Beret ในช่วงสงครามเวียดนามช่วยให้สามารถทำการแทรกซึมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้อย่างรวดเร็วและรอบคอบระหว่างการฝึกนี้หน่วยรบพิเศษได้กระโดดออกจากเครื่องบินลำเลียงทางยุทธศาสตร์อันโตนอฟ AN-2 ของกองทัพอากาศลัตเวียพร้อมกับทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษลัตเวียหน่วยรบพิเศษของสหรัฐมักจะฝึกปฏิบัติการทางอากาศร่วมกับพันธมิตรอย่างลัตเวียถ่ายภาพโดย Petty Officer First Class William Dodge เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์